ในปี 1977 เอ็ดเวิร์ด เพอร์เซลล์นักฟิสิกส์คำนวณว่าหากคุณผลักแบคทีเรียและปล่อยไปมันจะหยุดในเวลาประมาณ1 ในล้านของวินาทีในเวลานั้นมันจะเดินทางได้น้อยกว่าความกว้างของอะตอม1 อะตอมข้อนี้เป็นจริงกับสเปิร์มและจุลินทรีย์อื่นๆจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งที่มีขนาดเล็กมากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากอาศัยอยู่ในโลกที่แปลกสำหรับเราที่การข้ามน้ำขนาด1 นิ้วเป็นเรื่องที่ต้องพยายามอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ทำไมขนาดจึงมีความสำคัญต่อนักว่ายน้ำอย่างมากอะไรทำให้โลกของสเปิร์มจึงมีความแตกต่างพื้นฐานอย่างมากจากวาฬสเปิร์มหากต้องการทราบเราต้องลงลึกไปกับฟิสิกส์เกี่ยวกับของไหลนี่คือวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองจินตนาการว่าคุณกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระคือคุณและโมเลกุลน้ำทั้งหมดโมเลกุลน้ำมีจำนวนมากกว่าคุณถึง1,000 ล้านล้านดังนั้นการผลักให้ผ่านน้ำด้วยร่างกายที่ใหญ่จึงเป็นเรื่องง่ายแต่หากคุณตัวเล็กมากสมมติว่าคุณมีขนาดเท่ากับโมเลกุลของน้ำในทันใดนั้นก็เหมือนกับคุณกำลังว่ายอยู่ท่ามกลางฝูงชนแทนที่จะสะบัดน้ำโมเลกุลเล็กๆทั้งหมดออกไปง่ายๆเวลานี้โมเลกุลน้ำทุกโมเลกุลเหมือนกับคนอีก1 คนที่คุณต้องผลักเพื่อให้ผ่านไปให้ได้ในปี 1883 ออสบอร์น เรโนนักฟิสิกส์จึงคิดว่ามีตัวเลขง่ายๆ1 จำนวนที่สามารถคาดการณ์พฤติกรรมของไหลได้ซึ่งเรียกว่าตัวเลขเรโนและขึ้นอยู่กับคุณสมบัติที่เรียบง่ายเช่นขนาดของนักว่ายน้ำความเร็วและความหนาแน่นของไหลและความเหนียวหรือความหนืดของไหลซึ่งหมายความว่ามีสิ่งมีชีวิตทุกขนาดอาศัยอยู่ในโลกที่แตกต่างกันอย่างมากตัวอย่างเช่นเพราะขนาดที่ใหญ่วาฬสเปิร์มจึงอาศัยอยู่ในโลกที่มีตัวเลขเรโนมากหากมันพลิกหาง1 ครั้งอาจเคลื่อนออกไปเป็นระยะทางที่น่าเหลือเชื่อในขณะเดียวกันสเปิร์มอาศัยอยู่ในโลกที่มีตัวเลขเรโนต่ำหากสเปิร์มหยุดพลิกหางจะไม่สามารถเคลื่อนผ่านอะตอม1 อะตอมได้เลยในการจินตนาการว่าสเปิร์มจะรู้สึกอย่างไรคุณจำเป็นต้องทำให้ตัวเองเลขเท่าตัวเลขเรโนของมันนึกภาพตัวเองในอ่างน้ำเชื่อมที่แขนของคุณขยับช้าเท่าแขนนาทีของนาฬิกาและคุณจะเข้าใจว่าสเปิร์มต้องเผชิญอะไรบ้างดังนั้นจุลินทรีย์จะเดินทางไปที่ต่างๆได้อย่างไรแน่นอนว่าจุลินทรีย์จำนวนมากไม่ได้ว่ายเลยพวกมันแค่รอให้อาหารลอยไปหามันซึ่งเหมือนกับวัวเกียจคร้านที่รอให้หญ้าใต้ปากของมันโตขึ้นแต่จุลินทรีย์อีกมากก็ว่ายและนี่จึงเกิดการปรับตัวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นเคล็ดลับหนึ่งที่พวกมันใช้คือเพื่อการปรับรูปทรงของครีบพายโดยการงอครีบพายของมันอย่างฉลาดเพื่อสร้างช่วงจังหวะแรงลากให้มากกว่าจังหวะของแรงคืนตัวสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างพารามีเซียมจึงสามารถเดินทางผ่านกลุ่มโมเลกุลน้ำได้แต่ยังมีทางออกที่ชันฉลาดกว่าโดยแบคทีเรียและสเปิร์มแทนที่จะกระดิกครีบพายไปข้างหน้าและข้างหลังพวกมันหมุนให้เหมือนกับที่เปิดจุกขวดไวน์ที่แปลงการเคลื่อนที่แบบหมุนไปเป็นการเคลื่อนที่แบบไปข้างหน้าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ปั่นหางที่เป็นขดเพื่อผลักตัวเองไปข้างหน้าในโลกที่น้ำมีความหนาราวกับจุกปิดขวดไวน์กลยุทธ์อื่นๆที่แปลกยิ่งกว่าคือแบคทีเรียบางชนิดใช้วิธีการเหมือนแบทแมนโดยใช้ตะขอจับเพื่อดึงตัวเองไปด้วยพวกมันยังสามารถใช้ตะขอจับนี้เหมือนกับการยิงสลิงและเหวี่ยงตัวเองไปข้างหน้าส่วนจุลินทรีย์อื่นๆใช้วิศวกรรมทางเคมีแบคทีเรีย H. pylori อาศัยอยู่ในเมือกลื่นที่เป็นกรดในกระเพาะของเรามันปล่อยสารเคมีที่ทำให้เมือกรอบตัวเจือจางลงทำให้แล่นไปตามน้ำเมือกได้อาจไม่ใช่เรื่องแปลกที่แบคทีเรียเหล่านี้ต้องรับผิดชอบเรื่องแผลในกระเพาะดังนั้นเมื่อคุณมองเข้าไปในร่างกายของเราอย่างละเอียดและในโลกรอบตัวเราคุณจะเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากมายที่ค้นพบวิธีที่ฉลาดเพื่อท่องไปในสถานการณ์ที่เหนียวหนึบหากไม่มีการปรับตัวเหล่านี้แบคทีเรียจะไม่สามารถหาโฮสต์ได้เลยและสเปิร์มจะไม่สามารถเดินทางไปถึงไข่ได้ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่เคยเกิดแผลในกระเพาะแต่ก่อนอื่นคุณก็อาจไม่ได้มาเกิดเลยก็ได้หากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นคอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ